ว่าด้วยคัมภีร์ความสำเร็จครับปรัชญาชีวิตสู่จุดสูงสุดที่อยู่เหนือการเวลาในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือของคุณนโปเลียนฮิลครับ The Little Book of Success หนังสือเล่มเล็กที่รวบรวมความสำเร็จทั้งหมดเอาไว้คุณผู้ฟังยังจำหนังสือ The Law of Success ได้ไหมครับที่จะเป็นเล่มหนาๆหนังสือเล่มนี้เปรียบเสมือนส่วนที่สรุปหนังสือเล่มใหญ่นั้นมาและทุกท่านครับไม่ว่าทุกท่านจะมีนิยามความสำเร็จอะไรทุกท่านจะต้องพึ่งหนึ่งในปรัชญาเหล่านี้ครับข้อที่1 If you want to be success learn to serve other หากท่านปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จท่านต้องเรียนรู้ที่จะรับใช้ผู้อื่นครับนี่คือคำกล่าวที่แทบจะถูกเขียนทุกในตำราความสำเร็จโดยเฉพาะของคุณนโปเลียนฮิลนะครับคุณผู้ฟังครับหากให้ดูที่ตัวงานที่ท่านกำลังทำอยู่ในทุกวันนี้มันมีความหมายอะไรต่อโลกใบนี้ได้บ้างครับหรือเป้าหมายที่เรากำลังมีอยู่มันสร้างคุณค่าอะไรให้กับสังคมผู้คนและตัวท่านเองได้บ้างครับความเป็นจริงแล้วก็คือหากท่านหาวงกลม3วงนี้เจอท่านจะประสบความสำเร็จวงกลมที่1สิ่งที่ท่านทำได้ดีวงกลมที่2สิ่งที่ท่านหลงไหลและวงกลมที่3สิ่งที่ท่านทำแล้วโลกต้องการเพียงแค่3วงกลมนี้ครับก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วท่านก็สามารถปิดคลิปได้เลยสำหรับข้อนี้ครับส่วนความจริงก็คือทุกๆงานล้วนมีคุณค่าและสามารถรับใช้ได้แทบทั้งสิ้นหากเราลองดูคนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยครับคนที่จะร่ำรวยจริงๆได้เขาจะต้องสร้างอิทธิพลหรือ Impact บางอย่างให้กับคนจำนวนมากก่อนจริงไม่จริงครับนี่เปรียบเสมือน Bullet Point แรกเริ่มที่สำคัญมากครับเราทุกคนล้วนอยากประสบความสำเร็จและผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับหากท่านตอบได้ว่าท่านจะรับใช้ผู้คนอย่างไรความสำเร็จโอกาสมันจะเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยนี่คือปรัชญาข้อแรกก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันต่อครับผมมีบางอย่างอยากจะมามอบให้กับท่านทุกท่านเคยได้ยินกิงโกบิโลบาหรือต้นแปะกล้วยไหมครับนี่คือหนึ่งในสายพันธุ์ต้นไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกมีอายุมาแล้ว200ล้านปีครับโดยจุดเด่นของต้นนี้ก็คือการที่มีใบเป็นรูปทรงใบพัดการมีลำต้นที่แข็งแกร่งและที่สำคัญบางต้นมีอายุมากกว่า1,000 ปีและบางส่วนของกิงโกบิโลบาครับถูกนำมาใช้ทางด้านการแพทย์อย่างแพร่หลายทั้งในประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่นและทุกท่านครับสารสกัดจากใบแปะก๊วยก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ผมใช้บำรุงรักษาสมองตัวเองครับเพราะงานที่ผมทำใช้สมองเยอะมากจริงๆทุกท่านสามารถเห็นได้จากงานวิจัยครับพบว่าสารจากใบแปะก๊วยมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์ซึ่งประกอบไปด้วยฟลาโวนอยด์และเทอร์ปีนอยด์และแน่นอนครับผมเลือกและจบกับเจแปนกิงโกบิโลบาสารสกัดจากใบแปะก๊วยจากแบรนด์คาริเต้ครับซึ่งเขาคิดค้นสูตรและพัฒนาผลิตภัณฑ์จากประเทศญี่ปุ่นท่านสามารถเริ่มต้นดูแลสมองตัวเองได้ง่ายๆเพียงแค่1แคปซูลครับหากต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมครับทุกท่านสามารถดูได้ที่ www.clarity.asia/librarypodcast ครับหรือทุกท่านจะกดลิงก์ข้างล่างก็ได้ครับเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้เพราะสุดท้ายครับหากคุณภาพสมองของท่านดีชีวิตท่านจะไม่ดีขึ้นได้อย่างไรจริงไหมครับข้อที่2 planning the sale of service หากท่านปรารถนาความสำเร็จกฎข้อนี้จะทำให้ท่านกลายเป็นบุคคลชั้นยอดในหน้าที่การงานจงเป็นนักขายครับคุณผู้ฟังครับหากผมพูดคำว่านักขายความรู้สึกแวบแรกที่มันผุดขึ้นมาในความคิดของท่านเป็นอะไรได้บ้างครับนักขายใช่คนที่มายัดเยียดสิ่งของหรือเสนอสินค้าอะไรบางอย่างให้ท่านโดยที่ท่านไม่ยินยอมหรือเปล่าหรือนักขายคือคนที่เป็นเพื่อนช่วยคิดและเป็นคนที่คอยแก้ปัญหาให้กับลูกค้าคำว่านักขายในมุมมองหรือในฟิลเตอร์ของเราเป็นแบบไหนกันครับข้อนี้สำคัญมากนะครับหากท่านปรารถนาความสำเร็จท่านจะต้องเป็นนักขายที่ดีและงานทุกงานเป้าหมายทุกเป้าหมายล้วนมีความเป็นนักขายในตัวมันเองครับผมจะต้องทำให้พวกเราเข้าใจตรงนี้ก่อนมิฉะนั้นเราจะไม่สามารถดึงศักยภาพสูงสุดในความสำเร็จของเราได้เลยอย่างงานที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ครับ
ผมก็กำลังขายชุดความรู้ขายปรัชญาสิ่งที่ผมได้รับมาอาจจะไม่ใช่เงินโดยตรงแต่ผมได้รับเวลาและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือพอคุณผู้ฟังฟังคลิปนี้จบท่านมีแรงบันดาลใจมากขึ้นท่านกล้าคิดกล้าทำแล้วก็กล้าจินตนาการความสำเร็จของตัวเองมากขึ้นนี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นและนั่นแหละครับคือจุดประสงค์ของการขายครับหรือแม้แต่ทุกๆบริการก็เป็นการขายเชคเช่นเดียวกันผมเลยอยากให้คุณผู้ฟังลองทบทวนเป้าหมายแล้วก็งานที่ตัวเองทำครับเพราะมันกำหนดความสำเร็จของเราอยู่ท่านกำลังแก้ปัญหาหรือสร้างคุณค่าอะไรให้ใครได้บ้างนี่คือปรัชญาข้อที่2ผมจะไล่เรียงไปเป็นปรัชญานะครับหนังสือเล่มนี้เนื้อหาจะไม่ได้หนักมากปรัชญาข้อที่3 Dare to fail จงกล้าเสี่ยงเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าจงกล้าล้มเหลวและจงล้มไปข้างหน้า failing forward นั่นเองคุณผู้ฟังครับชีวิตของเรามันจะเปรียบเสมือนกราฟของคุณเรย์ ดาลิโอที่เขาได้เขียนไว้ในหนังสือ Principle ครับทุกๆการเสี่ยงทุกๆความล้มเหลวมันจะเปรียบเสมือนกราฟที่เพิ่งเคยพุ่งขึ้นแล้วมันก็วนลงกลับมาแล้วมันก็จะวนกลับขึ้นไปใหม่เมื่อเราได้เรียนรู้หรือเปลี่ยนการกระทำบางอย่างชีวิตของเราจะมีแพทเทิร์นแบบนี้ตลอดเวลาครับและช่วงเวลาที่เราเจ็บปวดก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่กราฟของเราเริ่มม้วนลงมาแต่ทุกๆครั้งกราฟมันจะม้วนกลับขึ้นไปถ้าเราเรียนรู้ที่จะ failing forward ครับหรือล้มไปข้างหน้าล้มแล้วเรียนรู้ล้มแล้วไม่พร่ำบ่นล้มแล้วไม่โทษคนอื่นนั่นเองด้วยปรัชญานี้จะทำให้ความล้มเหลวทำอะไรคุณผู้ฟังไม่ได้เลยครับคำถามสำคัญเลยก็คือทุกๆครั้งเวลาเราเจอความล้มเหลวการตอบสนองของเราชี้นิ้วไปที่ใคร 1. ชี้นิ้วโทษคนอื่นพร่ำบ่นสิ่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเราสักเท่าไหร่กับ 2. ชี้นิ้วกลับมาแล้วก็รับตัวเองว่าเป็นต้นเหตุของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ถามต่อจากนี้ไปเราควรจะทำอะไรผมอยากให้ทุกท่านซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับตอนนี้ท่านกำลังอยู่ฝั่งใดระหว่างคนสำเร็จและคนพร่ำบ่นมีแค่ท่านที่รู้ครับสำหรับข้อที่3ก็คือจงกล้าเสี่ยงจงกล้าล้มเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าความสำเร็จคือความล้มเหลวที่มันต่อยอดกันมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมันได้เปลี่ยนเป็นความล้มเหลวทุกๆสิ่งที่เรากำลังทำครับบางครั้งมันอาจจะไม่ได้มีผลลัพธ์ความสำเร็จเกิดขึ้นเลยและคุณนโปเลียนฮิลก็บอกว่าแต่เชื่อเถอะครับวันหนึ่งเมื่อท่านประสบความสำเร็จและท่านมองย้อนกลับไปท่านจะรู้ได้โดยอัตโนมัติว่าหากไร้ซึ่งความล้มเหลวหากไร้ซึ่งความเสี่ยงในช่วงเวลาก่อนหน้าความสำเร็จในปัจจุบันนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยและผมเชื่อว่าช่วงเวลานั้นท่านอาจจะได้เจอแล้วหรือบางท่านอาจกำลังจะได้เจออีกไม่นานต่อจากนี้ครับปรัชญาความสำเร็จข้อที่4 If you want to be success always control your attention หากท่านปรารถนาความสำเร็จจงควบคุมการจดจ่อและก็กระบวนการความคิดเพราะอะไรรู้ไหมครับเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดผมจะมีประสบการณ์หนึ่งมาเล่าให้ทุกท่านฟังและเชื่อว่าประสบการณ์นี้จะเปิดเผยความลับทุกอย่างในผลลัพธ์ชีวิตของเราได้หมดเลยหากคุณผู้ฟังเป็นโค้ชนะครับแล้วมีโอกาสได้ดึงศักยภาพของคนถามถึงปัญหาแล้วก็พยายามทำให้คนได้เจอทางออกของตัวเองนี่คือหน้าที่ของโค้ชครับตั้งคำถามและทำให้คนมองเห็นทางออกด้วยตัวเองและสิ่งที่มันมหัศจรรย์อย่างยิ่งก็คือ 100% นะครับต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดที่คนคนนั้นเจอมาจากความคิดของเขาทั้งหมดเลยครับและทุกท่านครับคำตอบนี้โค้ชไม่ได้ตอบครับแต่เจ้าของเรื่องหรือคนที่เจอปัญหานั้นต่างหากเมื่อถูกถามไปเรื่อยๆเขาจะรู้ตัวเลยว่าต้นเหตุในชีวิตทั้งหมดมาจากความคิดของเขาเองผมจะขอนำส่วนหนึ่งของจิตวิทยาสื่อประสาทมาให้คุณผู้ฟังนะครับในความคิดของมนุษย์โดยเฉพาะความคิดด้านลบผมขอให้คุณผู้ฟังนึกภาพสายน้ำสายหนึ่งสายน้ำนั้นครับ
หากมันไม่ได้มีอะไรมาขวางกั้นน้ำมันก็จะไหลลงไปเรื่อยๆไหลแบบโฟลว์ไม่ได้มีอะไรมาปิดกั้นเลยจนกระทั่งครับวันหนึ่งเมื่อเราเติบโตขึ้นสายน้ำแห่งชีวิตของเรามันจะมีก้อนหินอยู่ดีๆมันก็ผุดขึ้นมาและก้อนหินเหล่านั้นครับมันจะคอยขัดขวางกระแสน้ำไม่ให้ไหลเมื่อน้ำไม่ไหลเกิดอะไรขึ้นครับน้ำเริ่มค้างน้ำบางส่วนเริ่มนิ่งพอมันนิ่งมันก็เริ่มเน่าเพราะน้ำที่ไหลคือน้ำที่สะอาดส่วนน้ำที่แน่นิ่งคือน้ำที่กำลังจะเน่าเสียและเหตุผลที่ทำให้น้ำเหล่านั้นเน่าเสียคือก้อนหินที่อยู่ดีๆมันก็ผุดขึ้นมาในสายน้ำชีวิตของเราก้อนหินเหล่านั้นจะมีอยู่4ประเภทครับประเภทแรกก้อนหินก้อนหนึ่งมีชื่อว่า negative thought หรือความคิดด้านลบความคิดลบการมองโลกในแง่ร้ายการด่วนตัดสินผู้อื่นในแง่มุมที่ไม่ดีการนินทาผู้อื่นมันคือก้อนหินก้อนแรกครับ negative thought ก้อนหินก้อนที่2 negative emotion อารมณ์ด้านลบก้อนหินก้อนนี้ครับจะทำให้เรารู้สึกเครียดวิตกกังวลหวาดกลัวโกรธรู้สึกอิจฉาความรู้สึกด้านลบทั้งหมดนี้ครับจะทำให้ก้อนหินก้อนนี้ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วมันก็จะไปขวางกระแสน้ำก้อนหินก้อนที่3 internal conflict ความย้อนแย้งในตัวเองตัวอย่างเป็นแบบนี้ครับผมเชื่อว่าผมทำได้นะแต่จุดๆผมอยากประสบความสำเร็จนะและมันยากมากเลยและผมอยากจะประสบความสำเร็จจริงๆนะครับแต่ผมก็รู้สึกว่าผมยังมีปัญหาบางอย่างอยู่การตอบคำถามแบบนี้ครับคือ internal conflict ทุกท่านอย่าประมาทนะครับทุกคนในโลกนี้มีก้อนหินก้อนใดก้อนหนึ่งอยู่ส่วน negative emotion ครับความคิดลบผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังรู้ดีว่าในบางช่วงเวลาเราก็เผลอคิดลบและก้อนหินก้อนที่4มีชื่อว่า limiting belief ครับความเชื่อที่จำกัดศักยภาพของเราเองผมทำไม่ได้หรอกผมไม่ได้เกิดมารวยผมไม่ได้มีต้นทุนผมไม่ได้มีเวลาผมไม่ได้มีวาสนาอันนี้คือ limiting belief ผมอยากให้ทุกท่านซื่อสัตย์กับตัวเองครับลองสังเกตดูว่าในสายน้ำแห่งชีวิตของเราสายน้ำนั้นกำลังติดก้อนหินก้อนไหนอยู่บ้างบางคนอาจจะติดอยู่1ก้อน2ก้อนหรือบางคนอาจจะติดอยู่4ก้อนเลยนี่คือธรรมชาติในความคิดของเราและสิ่งที่ผมให้คุณผู้ฟังทำเมื่อกี้เพียงแค่ให้กลับมาสังเกตตัวเองครับเพราะบางครั้งอาจจะไม่ได้มีใครมาช่วยให้เราได้ reflect ตัวเองเลยดังนั้นช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลา prime time ของท่านมากนะครับเป็นช่วงเวลาทองคำ reflect ตัวเองครับเรามีความคิดด้านลบหรือเปล่าเรามีอารมณ์ลบที่คอยฉุดรั้งเราอยู่หรือเปล่าเรามีความย้อนแย้งในตัวเองหรือเปล่าอยากทำสิ่งนั้นแต่ก็ลังเลอยากตัดสินใจเรื่องนี้แต่ก็ลังเลไม่ได้ตัดสินใจสักทีและเรามีความเชื่อที่จำกัดศักยภาพตัวเองอยู่หรือเปล่าหาก้อนหินทั้ง4ก้อนนี้ให้เจอครับแล้วค่อยๆแทะออกอย่างที่ทุกท่านกำลังฟังคลิปนี้อยู่ท่านก็กำลังค่อยๆกระเทาะก้อนหินบางก้อนออกโดยไม่รู้ตัวนะครับและเมื่อก้อนหินเหล่านั้นโดนกระเทาะออกสายน้ำแห่งชีวิตมันก็จะไหลโดยไม่ติดขัดและชีวิตมันก็จะง่ายมันจะโฟลว์ไปหมดเลยครับและทั้งหมดนั้นอยู่ในนี้หมดเลยครับความคิดของท่านนี่จึงเป็นปรัชญาข้อที่4 control your attention จงรับรู้ความคิดตระหนักไว้เสมอว่าสิ่งที่กำหนดผลลัพธ์ความสุขความทุกข์โชคดีโชคร้ายมาจากความคิดของเราทั้งหมดเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราคิดกำหนดผลลัพธ์ในชีวิตของเราด้วยความคิดนี้เราสร้างโลกใหม่ได้ทั้งใบคุณผู้ฟังว่าจริงไหมครับเอาละครับเรามาที่ปรัชญาข้อที่5กัน budgeting time เราจะมาพูดถึงทรัพยากรที่มีค่าและขาดแคลนมากที่สุดไม่สามารถหาเพิ่มได้ถูกต้องครับสิ่งนั้นคือเวลาหากอยากดูว่าคนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จหรือไม่สิ่งหนึ่งที่ท่านสามารถดูได้ก็คือใน1วันเขาใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรหากท่านอยากเห็นว่าคนคนหนึ่งจะมีความก้าวหน้าและมีความสุขสงบในชีวิตหรือไม่ท่านสามารถดูได้จาก
การใช้เวลาใน1 วันของเขาหากท่านอยากรู้ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่ควรคบหาและมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ท่านสามารถดูได้จากวิธีการใช้เวลาของเขาตรงเวลาหรือเปล่าเขาให้เกียรติเวลาของตัวเองและผู้อื่นมากน้อยขนาดไหนเพียงแค่รูปแบบการใช้เวลาครับมันสะท้อนอะไรหลายอย่างมากเช่นประโยคที่ว่า anything you do is everything you do นั่นเองสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำจะสะท้อนการกระทำในเรื่องใหญ่คุณนโปเลียนฮิลเขาแนะนำเอาไว้แบบนี้เวลาและความสัมพันธ์2 สิ่งนี้คือสิ่งที่มีมูลค่าสูงที่สุดสำหรับมนุษย์การผัดวันประกันพรุ่งจะขโมยโอกาสของเราการผัดผ่อนจะขโมยความสำเร็จของเราหากวันนี้ไม่เดินหน้าท่านจะแน่ใจได้อย่างไรว่าพรุ่งนี้ท่านจะไม่ต้องวิ่งไล่ตามมันการผัดวันประกันพรุ่งเหมือนจะเป็นเรื่องตลกใช่ไหมครับแต่สำหรับบางท่านมันคือปัญหาที่หนักที่สุดสำหรับคนคนหนึ่งเลยการใช้เวลานั่นเองครับดังนั้นผมจะให้คุณผู้ฟังดูความก้าวหน้าในชีวิตของตัวเองได้ผ่านการใช้เวลาครับใน1 วันหลังจากที่ท่านตื่นนอนขึ้นมาสิ่งแรกที่ท่านทำคืออะไรครับความคิดแรกที่มันป๊อปอัพขึ้นมาคือบางท่านออกกำลังกายยินดีด้วยครับบางท่านดูแลอาหารการกินบางท่านทำสมาธิบางท่านอ่านหนังสืออีกแง่หนึ่งบางท่านไถโทรศัพท์บางท่านชิดแชทดูโซเชียลและผมเชื่อว่าลึกๆเราต่างรู้กันดีว่ากิจวัตรไหนจะทำให้เราประสบความสำเร็จเราทุกคนรู้ครับอยู่ที่ว่าเราจะจัดการกับการรู้นั้นอย่างไรในการทำงานครับเวลาเราเข้าไปทำงานปุ๊บเราเริ่มงานที่สำคัญก่อนหรือเราเริ่มต้นด้วยการอ่านแชทอ่านอีเมลวงเล็บที่ไม่สำคัญแล้วก็ซุบซิบนินทาไม่เริ่มงานสำคัญเสียทีแล้วก็ผัดผ่อนงานที่สำคัญจนกระทั่งมันใกล้ถึงเดดไลน์นี่คือรูปแบบการใช้เวลาของแต่ละท่านครับและเราทุกคนก็รู้กันดีว่าเราจะต้องทำอะไรเพื่อที่จะให้เวลาของเรามีประสิทธิภาพมากที่สุดผมแค่คุณผู้ฟัง reflect ตัวเองดังนั้นครับหากต้องการประสบความสำเร็จจงเรียนรู้ที่จะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์อย่าผัดผ่อนในสิ่งที่สำคัญจงทำเรื่องที่ยากในตอนที่มันยังง่ายทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในตอนที่มันยังเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆและจงสร้างโมเมนตัมความสำเร็จตั้งแต่วินาทีแรกที่ท่านตื่นหากสิ่งที่ท่านทำหลังจากตื่นนอนเป็นกิจวัตรที่ดีเป็นกิจวัตรสำหรับการพัฒนาตัวเองยังไงวันนั้นก็จะเป็นของท่านครับแต่ถ้าท่านใช้เวลาหลังตื่นนอนไปกับเรื่องที่มันไร้สาระไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ยังไงโอกาสของวันนั้นก็จะผ่านลอยไปแล้วท่านจะไม่สามารถคว้าไว้ได้ครับเวลาครับนี่คือปรัชญาความสำเร็จข้อที่5ครับเรามาดูข้อที่6ในข้อนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการร่วมมือหนึ่งในนิสัยที่ถ้าผมย้อนกลับไปสอนตัวเองในวัยเด็กได้นะครับคือ leadership หรือความสามารถในการเป็นผู้นำความเป็นผู้นำคือความสามารถในการสร้างอิทธิพลโน้มน้าวคนและก็ทำสภาพแวดล้อมให้คนอยากที่จะร่วมมือกันความเป็นผู้นำมันมีหลากหลายมิติมากครับและมันจะเป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งเราจึงจะมาพูดถึงเรื่องนี้กัน Teamwork คุณนโปเลียนฮิลเขาเล่าเอาไว้แบบนี้ยิ่งท่านสามารถร่วมงานกับคนจำนวนมากได้ดีเท่าไหร่ระดับความสำเร็จของท่านก็จะยิ่งสูงขึ้นและนั่นคือวิชาที่ผู้นำชั้นยอดทุกคนต้องฝึกครับผมจะอ่านประโยคนี้อีกครั้งนะครับและระหว่างนี้ขอให้ทุกท่านทบทวนตัวเองยิ่งเราสามารถร่วมงานกับคนจำนวนมากได้ดีเท่าไหร่โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จมันจะสูงมากขึ้นเท่านั้นตรงกันข้ามครับหากเรามีความสามารถในการทำงานแต่ขาดความสามารถในการร่วมงานกับผู้อื่นร่วมงานกับใครแล้วก็มีปัญหาตลอดเลยทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดบางทีต้นเหตุอาจจะมาจากเราก็ได้ครับและปัญหานั้นเองที่จะมากำหนดเพดานความสำเร็จของเราให้มันต่ำลงเรื่อยๆไม่ว่าเราจะเก่งขนาดไหนก็ตามนี่คือความจริงครับสำหรับบางท่านอาจจะเป็นเรื่องยากมากสำหรับบางท่านอาจจะเป็นเรื่องที่เป็นพรสวรรค์ของตัวเองแต่สุดท้ายแล้ว
คนที่เก่งงานแต่ไม่เก่งคนจะพ่ายแพ้กับคนที่เก่งคนถึงแม้คนคนนั้นอาจจะยังไม่ค่อยเก่งงานก็ตามเพราะคนที่เก่งคนครับสุดท้ายเขาจะได้เป็นผู้นำเขาจะสามารถเอาคนที่เก่งงานมาช่วยเขาได้และศิลปะจิตวิทยามนุษย์คือสิ่งที่ทางพวกเราก็ได้ถ่ายทอดให้กับทุกท่านเสมอมาอย่างเช่นใน Premium Content นะครับก็มีจิตวิทยาตำราเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์บางศาสตร์ก็เกี่ยวกับความดีฟในเรื่องของธรรมชาติมนุษย์ซึ่งทุกท่านสามารถดูได้ใน Premium Content นะครับเพราะสุดท้ายแล้วเรื่องจิตวิทยามนุษย์มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนครับหากใช้เวลาอธิบายในคลิปหนึ่งท่านอาจจะต้องใช้เวลาถึง2 ชั่วโมงเลยผมจึงจะมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ทุกท่านฟังครับสำหรับท่านที่รู้สึกว่าการบริหารจัดการความสัมพันธ์ในที่ทำงานในการใช้ชีวิตทำไมมันยากจังเลยในตอนหนึ่งครับนี่คือเรื่องราวของคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์เขาได้เล่าถึงชายผู้หนึ่งชายผู้นี้เป็นคนที่ขยันทำงานเป็นคนที่เก่งงานมากจนได้โปรโมทครับได้เลื่อนขั้นจนเป็นหัวหน้าจนกระทั่งวันหนึ่งชายคนนี้ด้วยความที่เขายุ่งมากครับเขาเดินทางมาที่ออฟฟิศในตอนเช้าและเขาก็ลงจากรถแล้วก็เดินผ่านกลุ่มเพื่อนร่วมงานของเขาโดยที่ไม่ได้ทำการทักทายเลยทีนี้ครับคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์เห็นดังนั้นก็เลยรู้สึกว่า something not right บางอย่างมันไม่ถูกต้องเขาก็เลยเดินไปหาคนคนนั้นครับชายที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งแต่ไม่ได้ทักทายผู้ร่วมงานตัวเองจอห์นซีแม็กซ์เวลล์จึงไปพูดตรงๆเลยว่าทำไมคุณถึงไม่กล่าวทักทายเพื่อนร่วมงานของคุณเลยล่ะชายคนนั้นก็ตอบกลับมาครับช่วงนี้ผมยุ่งมากเลยครับมีงานบริหารที่ต้องจัดการแถมมีโปรเจกต์ที่จะต้องรีบทำให้สำเร็จงานเยอะมากจริงๆครับแต่คุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์พูดออกมาประโยคเดียวครับคุณเห็นเพื่อนร่วมงานที่คุณเพิ่งเดินผ่านมาหรือไม่นั่นแหละครับคืองานของคุณทุกท่านได้ข้อคิดอะไรจากเหตุการณ์นี้ครับเพราะว่าข้อนี้เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งมากครับคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์บอกสั้นๆที่คุณเพิ่งเดินผ่านมากลุ่มเพื่อนร่วมงานของคุณนั่นต่างหากคืองานที่คุณต้องให้ความสำคัญหรือตั้งเป็น first priority เพราะสุดท้ายแล้วความสามารถความสำเร็จขององค์กรความสำเร็จของประเทศของธุรกิจมันคือการร่วมมือกันของคนหลายๆคนและทุกท่านเชื่อนะครับความสำเร็จขององค์กรความสำเร็จของประเทศความสำเร็จของมวลมนุษยชาติองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดไม่ใช่กลยุทธ์ไม่ใช่เทคโนโลยีแต่เป็นคนครับคนคือแฟกเตอร์หรือองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดของความสำเร็จและทุกท่านลองคิดดูสิครับหากคุณผู้ฟังเป็นคนที่เก่งคนมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นความสำเร็จของท่านมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับถ้าท่านเป็นคนเก่งคนและหนึ่งในศาสตร์ของการเก่งคนที่เราจะพูดถึงกันเลยก็คือศาสตร์ของการสื่อสารผมได้ถ่ายทอดบทเรียนเหล่านี้ไว้ใน Empower of Communication นะครับทุกท่านสามารถดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างศาสตร์การสื่อสารนี้จะทำให้ท่านกลายเป็นคนที่เก่งคนโน้มน้าวใจคนได้และรู้ว่าจะต้องถ่ายทอดสตอรี่ตัวเองอย่างไรให้ดึงดูดจิตวิทยาและสัญชาตญาณมนุษย์เราได้เตรียมบทเรียนทั้งหมดไว้ทุกท่านแล้วครับเพราะสุดท้ายแล้วความรู้คือตัวกำหนดอิสรภาพของท่านนี่คือปรัชญาข้อที่6ครับปรัชญาความสำเร็จข้อที่7ข้อนี้มีชื่อว่า The Golden Rule กฎทองคำกฎข้อนี้หากท่านนำไปใช้ท่านจะได้รับการต้อนรับในทุกคนทุกแห่งท่านจะเจอแต่มิตรไมตรีท่านจะไม่มีศัตรูเลยกฎทองคำนั้นก็คือจงปรนนิบัติต่อผู้อื่นเชกเช่นที่ท่านปรารถนาให้ผู้อื่นทำกับท่านหากเราอยากให้คนคนนั้นยิ้มแย้มแจ่มใสและพูดคุยมองโลกในแง่ดีท่านจะต้องเป็นตัวอย่างให้เขาเห็นก่อนเพราะอะไรครับเพราะตัวอย่างที่เห็นมันชัดเจนกว่าคำสอนครับจงถ่อมตนผู้ที่ถ่อมตนจะได้รับความยิ่งใหญ่มากกว่าผู้ที่โอ้อวดจงปรนนิบัติกับผู้อื่นราวกับว่าเขาจะตอบแทนสิ่งเดียวกับท่านหากท่านมีกรอบความคิดนี้ท่านจะไม่ด่วนตัดสินท่านจะปฏิบัติกับผู้อื่นด้วยความรักและความเมตตาท่านจะไม่ทำด้วยโทสะท่านจะไม่ทำกับผู้อื่นด้วยความอิจฉาริษยาและด้วยกฎนี้เองท่านจะพบแต่ความสุขสงบคุณผู้ฟังว่าจริงหรือไม่ครับ
นี่คือกฎทองคำครับและมันเป็นกฎสำคัญมากนอกจากจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จแล้วมันจะยังทำให้ท่านกลายเป็นคนที่ได้รับความรักและความเมตตาจากผู้อื่นด้วยจงถ่อมตนและจงให้ในสิ่งที่ท่านต้องการและผู้อื่นจะให้ท่านกลับครับนี่คือปรัชญาข้อที่7ปรัชญาความสำเร็จข้อที่8ในข้อนี้เราจะพูดถึงในสิ่งที่เป็นนามธรรมมันเป็นหนึ่งในพลังอันยิ่งใหญ่ที่จักรวาลได้สร้างมาต่อให้เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่สิ่งนี้จะอยู่รอบตัวเราเสมอ The power of attraction ครับกฎแห่งการดึงดูดหรือกฎแห่งแรงดึงดูดนั่นเองคุณนโปเลียนฮิลจะเล่าถึงสิ่งนี้เสมอครับทุกๆเหตุการณ์ทุกผลลัพธ์ในชีวิตที่ท่านกำลังเจออยู่ในตอนนี้ไม่ว่าท่านจะชอบหรือไม่ชอบทั้งหมดมันคือสิ่งที่ท่านดึงดูดมาด้วยจิตวิญญาณของตัวเองหากท่านรู้สึกว่าสิ่งรอบตัวของท่านมันไม่มีคุณภาพมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเอาเสียเลยนั่นแหละครับมันคือสิ่งที่อยู่ในระดับเดียวกับจิตวิญญาณของท่านจิตวิญญาณของท่านดึงดูดสิ่งที่คล้ายๆกับมันมาและถ้าท่านรู้สึกมีความสุขชื่นชอบความสัมพันธ์ชอบทุกอย่างในชีวิตแสดงว่าจิตวิญญาณของท่านก็อยู่ในจุดที่สูงมีคุณภาพมากพอที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานี่คือกฎแรงดึงดูดครับทุกท่านหนังสือเล่มนี้จึงย้ำเตือนครับท่านจะได้ในสิ่งที่เหมาะสมกับระดับตัวตนของตัวเองและท่านจะไม่ได้ในสิ่งที่ท่านปรารถนาหากตัวตนของท่านไม่สมควรกับสิ่งนั้นพลังด้านลบที่น่ากลัวที่สุดคือความหวาดกลัวและความลังเลสงสัยดังนั้นจงกล้าหาญและจงสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นกล้าที่จะทำในสิ่งที่มีความหมายเพราะนี่คือหนึ่งในกระบวนการที่จะยกระดับจิตวิญญาณของการเป็นมนุษย์ได้ดีที่สุดจงกล้าคิดกล้าทำจงกล้าที่จะสร้างแรงบันดาลใจจงเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้ความคิดของเราจะดึงดูดผลลัพธ์ดังนั้นจงปกป้องความคิดของท่านให้ใสสะอาดครับยังจำบทอุปไมยที่ผมเล่าไว้ก่อนหน้านี้ได้ไหมครับชีวิตของเราจะเปรียบเสมือนสายน้ำสายหนึ่งหน้าที่ของเราก็คือเราจะต้องทำให้สายน้ำนั้น flow ครับสามารถไหลไปถึงจุดสิ้นสุดได้โดยไม่มีอะไรมาติดขัดหรือถ้ามีก็ขอให้น้อยที่สุดและสิ่งที่จะมาขัดขวางกระแสนั้นก็คือก้อนหินทั้ง4ทุกท่านได้วิชาที่แพงมากไปแล้วนะครับและท่านรู้แล้วว่าจะต้องทำอย่างไรปรัชญาความสำเร็จข้อที่9 If you want to be success find your peace of mind หากท่านปรารถนาความสำเร็จนี่คือหนึ่งใน primary หรือหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องให้เป็นอยู่เหนือทุกกระบวนการทุกเป้าหมายมันคือพลังแห่งความสุขสงบครับความสงบในจิตใจของท่านนั่นเองพลังแห่งความสงบคือหนึ่งในพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมันเปรียบได้ดังธาตุที่5ของจักรวาลความว่างเปล่าครับความว่างเปล่าเป็นหนึ่งในธาตุที่ทรงพลังที่สุดเพราะความว่างเปล่าจึงทำให้เกิดสรรพสิ่งเพราะพื้นที่ว่างจึงทำให้สิ่งของสามารถเข้ามาอยู่ได้จงรักษาความสุขสงบเท่าชีวิตครับหากทุกท่านยังจำเรื่องราวหนึ่งที่ผมเคยเล่าไว้ได้ก็คือหากน้ำมันกำลังขุ่นวิธีการที่จะทำให้น้ำใสก็คือเราก็จะต้องรอให้น้ำนั้นตกตะกอนเราจะต้องรู้จักรอนั่นเองตรงกันข้ามหากเราเห็นน้ำกำลังขุ่นแล้วเราไปเคี่ยวเราไปทุบตีน้ำมันก็จะยังขุ่นอยู่อย่างนั้นแล้วมันก็จะไม่ใสสักทีบางครั้งครับหนึ่งในการกระทำที่ทรงพลังที่สุดอาจจะเป็นการไม่ทำอะไรเลยและก็ปล่อยให้ความสุขสงบนั้นดำรงอยู่ครับเห็นไหมครับมันมีความเป็นปรัชญาอยู่ในตัวจงอย่าเร่งรีบไม่ว่าท่านจะปรารถนาความสำเร็จในเรื่องอะไรก็ตามอย่ารีบเร่งในผลลัพธ์ทุกอย่างมีพลวัตมีกระบวนการและมีช่วงเวลาเป็นของมันเองแทบทั้งสิ้นปรัชญาข้อที่10 subconscious mind เราจะมาพูดถึงหนึ่งในพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มันซ่อนอยู่ในตัวท่านจิตใต้สำนึกครับ subconscious mind คุณผู้ฟังครับในเชิงจิตวิทยาอันนี้คือวิทยาศาสตร์นะครับ
เราทุกคนล้วนถูกขับเคลื่อนด้วยจิตใต้สำนึกมันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากเราสามารถสร้างนิสัยเราทำบางสิ่งบางอย่างโดยที่แทบไม่ต้องคิดเป็นไปตามระบบอัตโนมัติก็เพราะเจ้าจิตใต้สำนึกครับฉะนั้นแล้วจงรับฟังจิตใต้สำนึกของท่านหากท่านรู้สึกถึง gut feeling หรือรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องนั่นคือช่วงเวลาที่ดีที่เราจะกลับมาฟังว่าจิตใต้สำนึกกำลังบอกอะไรเรารับฟังเสียงนั้นบ่อยๆครับบางครั้งท่านอาจจะไม่พอใจในสภาพการเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้คำถามก็คือจิตใต้สำนึกกำลังจะบอกอะไรเราทุกท่านเชื่อไหมครับเพียงแค่ท่านกลับมารีเฟล็กกับจิตใต้สำนึกตัวเองท่านจะเจอโอกาสท่านจะเจอทางแก้ไขแบบนับไม่ถ้วนเลยแต่บางครั้งเราไปโฟกัสผิดจุดเราไปโฟกัสสถานการณ์ภายนอกเราไปโฟกัสคนอื่นเราโฟกัสว่าจะต้องมีใครสักคนมามอบโอกาสให้กับเราทั้งที่ความเป็นจริงแล้วโอกาสเหล่านั้นอยู่ในตัวเราเองและทุกท่านครับคุณผู้ฟังที่ฟังผมอยู่ทุกคนเลยมีสิ่งนี้จิตใต้สำนึกครับจงฟังสิ่งนั้นครับปรัชญาข้อที่10 If you want to be success always faith หากท่านปรารถนาความสำเร็จจงเชื่อมั่นและศรัทธาทั้งเพื่อนมนุษย์เชื่อในจักรวาลและเชื่อในตัวท่านเองผมจะขอนำส่วนหนึ่งของมัทธิวบทที่17ข้อที่20นะครับในพระคริสต์คัมภีร์ครั้งหนึ่งครับองค์พระเยซูได้กล่าวถึงศรัทธาไว้ได้ทรงพลังมากมีใจความแบบนี้เพราะว่าพวกท่านนั้นมีความเชื่อน้อยเราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าถ้าพวกท่านมีความเชื่อแม้เท่าเมล็ดมัสตาร์ดเมล็ดหนึ่งพวกท่านจะสั่งภูเขานี้ว่าจงเคลื่อนจากที่นี่ไปที่โน่นมันก็จะเคลื่อนไปและสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพวกท่านจะไม่มีเลยทั้งหมดจะเกิดขึ้นได้หากท่านมีศรัทธาครับใช่ครับสิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่มันอาจจะดูเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้แต่สิ่งเหล่านี้แหละครับควบคุมสิ่งที่จับต้องได้อยู่ผมเลยอยากให้คุณผู้ฟังรีเฟล็กตัวเองผ่านคำถามทั้งหมดนี้นะครับคำถามที่1คุณผู้ฟังเชื่อว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จหรือไม่ครับไม่ว่าท่านจะตอบว่าเชื่อหรือไม่เชื่อความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นมันมีความลังเลสงสัยผุดขึ้นมาหรือเปล่าครับถ้ามีก็แสดงว่าเรายังมีก้อนหินบางก้อนขัดขวางกระแสน้ำอยู่คำถามที่2ครับคุณผู้ฟังครับทุกท่านศรัทธาว่าในโลกนี้ในจักรวาลนี้มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่คอยช่วยเหลือเราตลอดเวลาอยู่หรือเปล่าครับและไม่ว่าท่านจะตอบว่าเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นความจริงก็คือคนที่เชื่อในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าธรรมชาติหรืออะไรก็ตามที่มันยิ่งใหญ่นะครับคนเหล่านี้ล้วนถูกขับเคลื่อนมากกว่าคนที่ไม่ได้ศรัทธาในอะไรเลยครับศรัทธาในที่อย่างนั้นมันก็คือความเชื่อของเรานี่เองหากเราไม่ศรัทธาในตัวเองมันก็คือการที่เราติดก้อนหินก้อนหนึ่งที่ชื่อว่า limiting belief หรือข้อจำกัดด้านความเชื่อของเราผมเลยอยากให้คุณผู้ฟังค้นหาอะไรสักอย่างที่ท่านศรัทธานะครับอาจจะเป็นไอดอลของท่านจักรวาลพลังงานจิตวิญญาณศาสนาที่ท่านนับถือจงมีบางเรื่องที่ท่านสามารถเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้และศรัทธาของท่านจะถือกำเนิดขึ้นนั่นเองนี่คือปรัชญาความสำเร็จข้อที่10และข้อสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงในหนังสือเล่มนี้ครับ self discipline ความสม่ำเสมอคือกุญแจไม่ว่าท่านจะอยากสำเร็จในเรื่องอะไรก็ตามและท่านก็รู้อยู่แก่ใจว่าท่านจะต้องลงมือทำบางสิ่งบางอย่างให้ประสบความสำเร็จแต่ความจริงแล้วนั้นไม่มีความสำเร็จใดที่ยิ่งใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นภายในชั่วข้ามคืนมันเกิดขึ้นจากการมุมานะบากบั่นลงมือกระทำวันแล้ววันเล่าไม่ได้ทำกันเป็นวันไม่ได้ทำกันเป็นแค่เดือนแต่ทั้งหมดนั้นจะต้องสร้างกันเป็นปีๆนี่คือสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะกำหนดความสำเร็จได้มันคือ self discipline ครับคนที่ไม่มีพรสวรรค์อาจจะสำเร็จช้าแต่ถ้าหากเขามี self discipline หรือมีวินัยและความสม่ำเสมอในตัวเองวันหนึ่งเขาจะสำเร็จยิ่งกว่าคนมีพรสวรรค์คนใดในโลกครับ
เรื่องของวินัยอาจจะเป็นเรื่องของความทรหดก็ได้ครับเราอาจจะเคยอยากมีพรสวรรค์ในเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ผมจะมีความจริงอย่างหนึ่งให้ทุกท่านครับพรสวรรค์ของคนครับจะมีอิทธิพลแค่ช่วงแรกเริ่มเท่านั้นแต่เมื่อเราไปเจอช่วงเวลาที่เหนื่อยที่สุดง่วงที่สุดหิวที่สุดลำบากที่สุดเจอจุดตกต่ำที่สุดในชีวิตช่วงเวลานั้นพรสวรรค์จะไม่ช่วยอะไรเราแล้วครับจะมีแค่ self discipline นี่แหละครับที่จะมาช่วยเราได้และช่วงเวลาที่เราเหนื่อยที่สุดง่วงที่สุดหิวที่สุดลำบากที่สุดวันนั้นจะมาถึงมันจะมาแน่ๆครับและขอให้ทุกท่านเตรียมความสม่ำเสมอและวินัยในตัวเองเอาไว้สิ่งนี้จะทำให้ท่านแพ้ไม่เป็นนี่คือปรัชญาจากหนังสือ The Little Book of Success ที่ผมนำมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับด้วยความที่หนังสือเล่มนี้ถูกเขียนไว้ในเชิงปรัชญาผมก็เลยเล่าออกมาในเชิงปรัชญาเช่นกันจะไม่ได้มีเฟรมเวิร์กจะไม่ได้มีหลักสูตรอะไรตายตัวเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะผมเชื่อว่าศักยภาพสูงสุดคำตอบที่ดีที่สุดในแง่มุมความสำเร็จนั้นมันอยู่ในตัวท่านเองครับและท่านจะเป็นคนเดียวที่รู้คำตอบนั้นและทุกท่านเห็นแล้วนะครับว่าพลังที่อยู่ภายในของเรามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนทั้งจิตใต้สำนึกแรงศรัทธาและก็สายน้ำแห่งชีวิตที่เพียงแค่เอาก้อนหินบางก้อนออกชีวิตเราก็จะโฟลว์แล้วนี่คือทั้งหมดของบทเรียนในวันนี้ครับและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้ยกระดับความสำเร็จของตัวเองให้มากกว่านี้เรามีพรีเมียมคอนเทนต์ให้กับทุกท่านครับทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ทั้งตำราความสำเร็จตำราจิตวิทยามนุษย์ตำราจิตวิทยาการสงครามและจิตวิทยาการหว่านล้อมคนทั้งหมดนั้นคือสิ่งที่จะทำให้ท่านมีอาวุธในการรับมือกับทุกสถานการณ์ในชีวิตครับท่านจะมีเครื่องมือและทุกสถานการณ์ที่เจอท่านจะรู้เลยว่าจะต้องใช้เครื่องมือไหนทั้งหมดนั้นเราได้ทำไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์ครับเราเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เราจะได้มาเรียนรู้ด้วยกันในที่แห่งนั้นทุกท่านสามารถรับชมได้ทาง www.librarylearn.com หรือจะกดปุ่มจอย YouTube Membership ข้างล่างและก็เลือกพรีเมียมคอนเทนต์ได้เลยครับและทุกท่านครับเงินทุกบาทที่ท่านจ่ายไปท่านไม่ได้ซื้อคอนเทนต์ครับท่านซื้ออิสรภาพท่านซื้อความแข็งแกร่งให้กับตัวเองเพราะทั้งหมดเกิดขึ้นได้ภายใต้ความคิดของเราและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของท่านขอให้ท่านได้ยกระดับความสำเร็จตัวเองวันนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งที่ส่งพลังอย่างยิ่งสำหรับชีวิตของท่านครับเพราะสุดท้ายแล้วความคิดที่จับต้องไม่ได้ล้วนกำหนดโลกกายภาพที่จับต้องได้เสมอคุณผู้ฟังว่าจริงไหมครับไว้เรามาเจอกันเอพิโซดหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ